สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและสวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ EP นี้ทางช่องบอส TTC Channel ก็มีงาน DIY มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับเป็นงาน DIY โคมไฟตะเกียงนะครับสามารถพกพานำไปใช้นอกสถานที่ได้นะครับโดยใช้คู่กับ power bank นะครับส่วนแสงสว่างก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับส่วนวัสดุและวิธีการทำนั้นไปรับชมได้เลยครับ